สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับลุยน้ำพี่น้องโอ้โหวันนี้ลงมาเล่นน้ำด้านล่างครับนี่ครับชมบรรยากาศรอบๆพี่น้องฝนฟ้าก็ทำท่าจะตกแล้วนะโอ้โหถ้าฝนตกขึ้นบ่อไม่ได้เลยนี่โอ้ขึ้นบ่อยากเลยนี่ถ้าฝนตกแย่เลยนะโอ้ลงมาฉายเดี่ยวด้านล่างนะครับตอนนี้ถ้าไม่ลงมาก็ลงมาหลังก็เดี๋ยวฝนตกน้ำเยอะกว่าเดิมลงไม่ได้ครับช่วยเลยแย่เลยนะนี่ครับไล่ๆออกไป